ถึงเรื่องของพายุที่จะเข้ามาเมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเนี่ยอธิบายเรื่องของพายุเราใช้ชื่อว่าที่พายุซูริกปรากฏว่าล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกมายืนยันว่ามันชื่อซูริกจริงๆแล้วมันกำลังหมุนแบบก่อตัวค่ะลักษณะการเดินทางของมันจะคล้ายๆกับพายุไต้ฝุ่นยางิแบบนี้เลยวันที่17คือวันนี้18 19 20 21 22แปลว่า20ถึง21 22ประเทศไทยทางตอนเหนือแล้วก็อีสานด้านบนเฝ้าระวังเลยเพราะพายุลูกนี้จะมีอิทธิพลทำให้ฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรีโหลดเลย